โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็จะมารีวิวมอดนะผมก็รีวิวมอดที่มันเป็นมอดที่โคตรใหญ่เลยนะผมใช่มันคือมอดซัมบี้ไม่ใช่มอดซัมบี้ดิเป็นแบบพวกมอดแบบใหญ่ๆอ่ะนะฮะพวกตัวใหญ่นั่นแหละครับผมมอดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ผมก็วิธีการแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโคตรใหญ่มากนะก็มาดูกันเลยว่านี่คือมันเป็นพวกแบบมอนสเตอร์ยักษ์หรือว่าไอ้พวกสัตว์ยักษ์นะผมอันนี้คือมอนสเตอร์ยักษ์ไม่ใช่มอนสเตอร์อันนี้เป็นหมานะผมเป็นหมายักษ์โอ้โหดูมันเดินหมาป่าโครงกระดูกแล้วนี่ก็เป็นหมาป่าเหมือนกันครับแต่มันจะเป็นหมาป่าจะเป็นไม่ใช่หมาป่าเด็กอันนี้ก็จะเป็นพวกโครงกระดูกนะผมแต่มันจะเป็นโครงกระดูกแบบหมายถึงว่าอะไรอ่ะมันจะเหมือนสเกลตันแต่มันไม่ใช่สเกลตันมันแบบเป็นหิมะนะผมเป็นมอนสเตอร์หิมะนะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นวิเทอร์สเกลตันดูดิถือดาบ2 อันด้วยโคตรเท่ครับนั้นอันนี้ก็เป็นหมาน้อยน่ารักตีกันหมาที่ยังดูรอดตาชนะเฉยเลยโหแล้วจะกัดหัวด้วยนะและนี่ก็เป็นสเกลตันนะผมโอเคครับผมเจ้าตัวนี้เป็นซัมบี้นะผมเป็นซัมบี้พิกอะไรไม่รู้นะผมไม่ใช่ซัมบี้พิกแมนนะอันนี้น่าจะเป็นซัมบี้ทะเลทรายนั่นเองถ้าคุณถามว่าผมยังไงผมดูจากสีครับผมว่าสีนี้น่าจะเป็นซัมบี้ทะเลทรายแน่นอนอันนี้ก็น่าจะเป็นเอนเดอร์แมนแน่นอนนั่นเองก็คนบรรดาวถั่วครับนั้นเนี่ยบอกดูใต้คางนี่มันอะไรเนี่ยมาเรามาดูเซตต่อไปกันเลยดีกว่าเซตต่อไปขอเก็บชุดนี้ก่อนโอเคครับผมเซตต่อไปกันเลยเซตต่อไปก็จะเดี๋ยวมันมีซัมบี้พิกแมน2นะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีซัมบี้พิกแมน2ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็น่าจะโอเคดีจะมาดูอันนี้เป็นซัมบี้น้ำนะคะซัมบี้น้ำจริงๆดูจากสีนะผมซัมบี้น้ำเดี๋ยวผมมันถึงหอกด้วยอันนี้น่าจะเป็นหมูแมงมุมเป็นหมูแมงมุมนะไม่รู้ว่าทำไมแล้วก็เป็นซัมบี้พิกแมนนะผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นซัมบี้พิกแมนนะอยากจะให้ดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงก็จะตัวนี้ผมเป็นเจ้าหมูนะผมเนี่ยไอตัวนั้นแหละครับมันไอตัวนั้นแหละครับเนี่ยเหมือนเจ้าตัวนี้แหละแต่มันแค่มันมีแต่แค่มันความแตกต่างก็คือเจ้าตัวนี้มันถือขวานนะผมแล้วก็เจ้าตัวนี้มันถือหน้าไม้นะผมมันถือหน้าไม้หรือเปล่าผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะบอกว่าคืออะไรนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนี่ทำซัมบี้นะผมดูเหมือนว่ามันจะไม่แพ้แดดด้วยนะผมหรือว่ามันมีคุ้มกันดีนะผมแล้วเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคือผมเปิดดูแล้วนะครับก็เลยรู้ว่ามันคือตัวอะไร
อยากรู้ไหมว่าตัวอะไรเนี่ยผมมันก็คือสโนว์โกเลมให้มาจัดการกับไอ้พวกนี้ก่อนตัวต่อไปก็โอ้ยแหลกแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมเป็นซัมบี้พิกแมนนะผมโคตรแหลกอ๋อเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมันมีเจ้ามันน่าจะปล่อยลูกสมุนออกมานะผมนี่ไงปล่อยลูกสมุนออกมาจริงๆด้วยโอ้ยจัดการให้เต็มเลยลูกจัดการให้ดีเลยเดี๋ยวผมขอไปที่อื่นก่อนนะผมมันเริ่มเยอะขึ้นแหละส่วนเจ้าซอมบี้พิกแมนเนี่ยผมความแตกต่างโอ้ยเนี่ยผมความแตกต่างของมันก็คือมันมีหูนะซอมบี้ตัวนี้มันมีหูนะผมแต่ตัวนี้มันไม่มีหูนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันเป็นอะไรนะผมก็จบแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมก็อย่าลืมนะผมมี TikTok เป็นของตัวเองแล้วนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคนที่ติดตามแล้วก็โอเคนะผมถือว่าโชคดีนะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะก็ลงมอดเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังนะผมลงมอดเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังนะเนี่ยผมมันมีเจ้าตัวเด็กด้วยนะผมนี่มีกันหนึ่งนะผมแต่ไม่รู้นะใช่อีกตัวหนึ่งอ่ะหรือว่ามีอีกตัวหนึ่งนะเป็นคริปเปอร์นะฮะเดี๋ยวขอหาคริปเปอร์ก่อนนะฮะรู้สึกว่าคริปเปอร์มันจะหาไม่เจอนะฮะมันแบบของเยอะเกินไปนะฮะคริปเปอร์ไม่เจอเนี่ยนี่คริปเปอร์ลืมได้ไงเนี่ยเซตนี้ผมคริปเปอร์นะผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเสียงมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะผมไม่เหมือนคริปเปอร์ตัวเล็กนะผมบอกเลยครับผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นมอดนะผมเป็นมอดนะฮะไม่มีจริงนะผมเป็นมอดนะเดี๋ยวผมจะมาสอนลงมอดนะผมโอ้โหดูสิโอ้เดี๋ยวโคตรแหลกเลยนะผมก็ดูดิแหลกมากนะผมเดี๋ยวผมจะย้ายถิ่นที่อื่นนะผมส่วนอันนี้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะผมเพราะว่าขี้เกียจเอาไปด้วยนะผมเจ้าคริปเปอร์น่ารักนะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ผมมันเป็นไข่นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นไข่ทำไมนะก็แล้วแต่นะผมไม่รู้ว่าเป็นไข่เพราะอะไรนะก็ผมไม่รู้นะก็อ้าวรู้ว่าผมลืมหยิบนะผมคริปเปอร์มีอยู่ตรงนี้แต่ผมลืมหยิบคริปเปอร์นะผมในเซตนี้แต่ผมลืมหยิบเซตคริปเปอร์ครับผมน้ำหน้านะผมเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาแยกความแตกต่างนะผมในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะมาแยกความแตกต่างของมันนะผมว่ามันมีตัวไหนที่ไม่เหมือนตัวไหนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดไว้กันนะผมมันมีแอปหนึ่งนะผมที่จะให้คุณเนี่ยได้มอดนี้มาครับผมแล้วก็จะสอนลงมอดด้วยนะพูดจนน้ำลายเปียกแล้วก็บ๊ายบายนะครับ